أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับชุกรขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในวันนี้นะครับที่เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ16 นาฬิกา 34 นาทีนะครับช่วงเย็นจะเป็นรายการ40 มัจลิสเพื่อรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพื่อที่จะได้มารู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักของพวกเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับในหนังสือฉบับเล่มเล็กๆนะครับที่อินชาอัลลอฮ์นะครับจะนำเสนอภายในเดือนรอมฎอนนี้ในรายละเอียดเกี่ยวกับชีวประวัติบางส่วนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่2รอมฎอนวันนี้นะครับก็จะนำเสนอเรื่องของสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นตอนที่2นะครับฮุกูกุลมุสฏอฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาแลกกันต่อว่ามีสิทธิอะไรบ้างที่เราจะต้องมอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้การเป็นประชาชาติของเราต่อฐานนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นเมื่อวานนะครับเราได้คุยกันถึงเรื่องของสิทธิ3ประการเบื้องต้นของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะต้องมอบให้กับท่านนะครับก็คือประการที่1อัลอีมานุบิการศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ประการที่2อิตติบะก็คือการปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและก็ประการที่3มุฮับบะตุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่เราจะต้องมีความรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งนี่คือ3ประการที่เราได้คุยกันเมื่อวานนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันในสิทธิอีก5ประการที่เราจะต้องมอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอบิอันประการที่4นะครับที่เป็นสิทธิที่สำคัญที่เราจะต้องมอบให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่เราจะไปรู้จักท่านนบีนั้นเรามาเลยว่ามีอะไรอีกบางที่เราจะต้องมอบให้กับท่านอัลอินติซารุละประการที่4ก็คือการที่เราจะต้องให้การช่วยเหลือคุ้มครองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งสิ่งนี้นี่เป็นสิทธิที่สำคัญที่เน้นหนักอีกประการหนึ่งที่เราจะต้องมอบให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการให้การคุ้มครองช่วยเหลือทั้งในยามที่ท่านมีชีวิตและหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วซึ่งในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่นั้นนะครับพี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมก็ได้ดำรงไว้ซึ่งสิทธิข้อนี้ในการให้การคุ้มครองปกป้องดูแลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลายๆภารกิจด้วยกันดังนั้นเราในฐานะที่ไม่ได้อยู่รวมในคณะการมีชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีอีกหลายประการที่เราสามารถที่จะให้การช่วยเหลือคุ้มครองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากการเสียชีวิตของท่านดังนั้นการปกป้องคุ้มครองเกียรติยศของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะทำได้ด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและด้วยการปกป้องสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากการตำหนิจากการติเตียนจากการใส่ร้ายที่มีต่อสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเราจะต้องมีส่วนในการปกป้องคุ้มครองดูแลสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากท่านเสียชีวิตไปแล้วก็มีสุนนะห์ของท่านที่เราจะต้องช่วยกันดูแลนะครับจากการโจมตีจากการว่าร้ายจากการเข้าใจผิดนะครับจากการตำหนิของบรรดาผู้ที่ไม่หวังดีดังนั้นนี่คือส่วนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นอกจากนั้นในเกียรติยศของความเป็นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเราสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองตัวท่านได้ด้วยการรักษาซึ่งเกียรติยศของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะเราจะไม่ยอมให้ใครมาว่าร้ายต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาดูถูกมาเหยียดหยามไม่ว่าจะเป็นต่อบุคลิกลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเราจะไม่ยอมให้ใครมาว่าร้ายมาตำหนิมาดูถูกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแบบอย่างต่างๆเหล่านั้นด้วยคำพูดหรือว่าด้วยการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมกับเกียรติกับสถานะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องในช่วงยุคสมัยของเราเราจะเห็นว่ามีถ้อยคำมีคำพูดมีการกระทำไล่ๆอย่างโดยการที่พุ่งเป้าโจมตีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะอย่างเช่นการทำละครเยาะเย้ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือการตีพิมพ์หนังสือที่ใส่ร้ายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือจะมีบทความนะหรือจะมีการบรรยายนะด่าทอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราจะสามารถให้การช่วยเหลือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คุ้มครองท่านได้ด้วยการปกป้องสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะด้วยการให้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสิทธิที่ท่านจะต้องได้รับจากพวกเรานะเราจะต้องมีส่วนในการปกป้องแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้คนว่าแบบอย่างจริยวัตรอันงดงามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสัจจะญาณความเป็นมนุษย์ทุกคนที่เราจะต้องรับไปปฏิบัติประการที่5นะครับที่เป็นสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะต้องได้รับจากอุมมะฮ์ของท่านนัชรุดะอวะติฮิคือการมีส่วนรวมในการเผยแผ่งานดะอวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะสิ่งนี้เป็นการตอบสนองนะสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเราจะต้องดำรงไว้ซึ่งการเชิญชวนเผยแผ่อัลอิสลามนะเผยแผ่การดะอวะห์ไปในทุกๆส่วนในทุกๆพื้นที่ของโลกนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามเรามีความสามารถนะครับที่จะพูดคุยเรื่องของอัลอิสลามนะซึ่งมีรายละเอียดอย่างมากมายเราสามารถที่จะเผยแผ่คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเสนอจริยวัตรของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างที่งดงามของท่านนบีคำพูดการกระทำสามารถที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านั้นออกไปสู่ชาวโลกนะครับแต่หากว่าเราได้เผยแผ่คำสอนของอิสลามที่ถูกต้องเนี่ยสันติสุขจะเกิดขึ้นบนโลกเราจะหาสันติสุขจากที่ไหนถ้าความไม่สามารถที่จะหาได้จากอิสลามนะเพราะอิสลามคือศาสนาแห่งสันติสุขศาสนาแห่งความผาสุกดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเชิญชวนพวกเราในการที่จะให้การร่วมมือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเผยแผ่อัลอิสลามนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้แนวทางแก่พวกเรานะครับในการที่ทุกคนสามารถที่จะเผยแผ่สิ่งที่เป็นคำสอนนะไม่ว่าจะเป็นแค่เพียงอายัดเดียวที่เรารู้มานะเราก็สามารถที่จะนำเสนอให้กับคนที่ใกล้ชิดเราด้วยการนำเสนอที่ถูกต้องนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะห์ท่านจงถ่ายทอดไปจากฉันแม้จะเพียงแค่1อายัดนะครับและก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้แจ้งข่าวดีให้กับคนที่ดำรงไว้ซึ่งการเผยแผ่งานดะอวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการที่จะนำแนวทางของท่านนบีเนี่ยไปมอบให้กับผู้อื่นนะครับนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไปเผยแผ่แก่ผู้อื่นถ้าว่ามีใครคนใดคนหนึ่งยอมรับในอัลอิสลามที่เรานำไปเสนอให้กับพวกเขาจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดใจของพวกเขาให้เข้าใจในอิสลามและก็ยอมรับในอิสลามนะครับหรือว่ามุสลิมเดิมๆที่เรานำคำสอนของอิสลามที่ถูกต้องไปให้กับพวกเขาจนกระทั่งพวกเขานี่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากความเข้าใจผิดในการปฏิบัติบางอย่างในความเชื่อบางอย่างในอะกีดะห์บางอย่างนะครับในอิบาดะห์บางอย่างเมื่อเขาปฏิบัติด้วยความถูกต้องจากการแนะนำของเรานะครับจากการสั่งสอนจากการเผยแพร่ของเราเนี่ยเราจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อย่างยิ่งใหญ่เนื่องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลิอันยะฮดียัลลอฮุบิกะรอจุลันวาฮิดันค็อยรุลละกะมินฮุมรินนิอมนะให้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยนำทางให้กับใครคนใดคนหนึ่งก็ตามสัก1คนด้วยกับความพยายามของท่านเนี่ยแค่คนเดียวนะจากการสั่งสอนจากการดะอวะห์ของท่านให้เขาได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสิ่งดีสำหรับท่านยิ่งกว่าสิ่งมีขาที่เราเรียกว่าอูฐสีแดงเสียอีก
นะดังนั้นโอกาสที่เราจะได้รับความดีตรงนี้อยู่ที่การดะวะห์อยู่ที่การเผยแผ่งานดะวะห์ของเรานะซึ่งเป็นงานดะวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือบรรดารอซูลทั้งหมดนะบรรดาอัมบิยะห์ทั้งหมดภารกิจหลักสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือเรียกร้องเชิญชวนมนุษยชาติไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืองานดะวะห์ของรอซูลและงานดะวะห์นั้นก็เป็นงานดะวะห์เดียวกันที่เราจะต้องปฏิบัตินะเป็นงานดะวะห์ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้รับสืบทอดมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอลาฟุศอลิห์ก็ได้เรียกร้องเชิญชวนดะวะห์ไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราสามารถที่จะสืบต่องานภารกิจนี้ได้นะครับด้วยกับความรู้ที่เรามีนะด้วยกับความพยายามของเรานะสามารถที่จะทำให้อัลอิสลามแผ่กระจายไปบนหน้าแผ่นดินนะครับด้วยคำพูดที่ดีงามด้วยจริยามารยาทที่ดีงามและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือด้วยสิ่งที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสิ่งที่สำคัญนะพอเราจะไม่เผยแผ่งานดะวะห์นี่นอกจากเป็นงานดะวะห์ที่ถูกต้องจะตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยวิธีการที่อยู่ในครอบครองศาสนานะโดยสิ่งที่มีอยู่ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัตถุประสงค์ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มพูนประชาชาติของท่านนี่ครับให้ขยายให้มากขึ้นนะเพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะนำประชาชาติของท่านที่มีปริมาณมากและก็มีคุณภาพเนี่ยนะครับนำไปอวดกับประชาชาติอื่นๆในวันกิยามะห์นะว่าอินนีมุกาซิรุมบิกุมุลอุมัมเยามัลกิยามะห์นบีก็บอกว่าเราต้องการที่จะนำประชาชาติของเราของฉันเนี่ยไปนำเสนอไปอวดให้กับประชาชาติอื่นๆในวันกิยามะห์ซึ่งความมากและก็จะต้องเป็นความมากที่มีคุณภาพด้วยนะครับดังนั้นเหตุผลหนึ่งหรือว่าสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความมากนั้นก็คือด้วยกับการดำรงไว้ซึ่งการดะอ์วะห์ไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็การเชิญชวนผู้คนเข้าสู่อิสลามนะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงอธิบายว่าการดะอ์วะห์การเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพันธกิจเป็นภารกิจของบรรดารอซูลทั้งหลายนะและก็เป็นภารกิจของบรรดาผู้ที่ตามรอซูลแล้วนะเป็นภารกิจของรอซูลทั้งหลายและก็เป็นภารกิจของผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของรอซูลแล้วนะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวว่ากุลฮาซิฮิซะบีลีอะดอูอิลัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่านี่คือแนวทางของฉันที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ไม่ใช่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความเป็นเผ่าความเป็นก๊กไม่ใช่เรียกร้องไปสู่ความเป็นพรรคเป็นพวกแต่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อะลาบะซีเราะตินนะที่อยู่บนความชัดเจนอะนะวะมานิตตะบะอะนีนะครับที่ประจักษ์แจ้งทั้งตัวฉันและผู้ที่ดำเนินตามฉันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นสิ่งที่เป็นสิทธิสำคัญประการนี้จึงเป็นภารกิจจำเป็นสำหรับประชาชาติอัลอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บรรดาผู้รู้ทั้งหลายนะจะต้องยึดมั่นกับภารกิจนี้นะตำแหน่งที่สำคัญนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งอุบัติประชาชาตินี้ขึ้นมาเพื่อภารกิจดังกล่าวนะภารกิจนี้เป็นภารกิจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อุมมะห์นี้อุบัติขึ้นนะครับนั่นก็คือภารกิจแห่งการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความดีและห้ามปรามสิ่งที่เป็นความชั่วทั้งหลายอัลอัมรุบิลมะอรูฟวันนะฮยะอานิลมุนกัรโดยนี้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จึงกล่าวว่ากุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริญัตลินนัสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์พวกเจ้าเป็นประชาชาติที่ดีเลิศที่สุดที่ทุกอุบัติขึ้นสำหรับมวลมนุษย์ซึ่งพวกเจ้าจะต้องตะมุรูนบิลมะอรูฟเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความดีวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรและห้ามปรามจากสิ่งที่เป็นความชั่วทั้งหลายวะตุมินูนบิลลาห์และพวกท่านจะต้องอีหม่านศรัทธาต่ออัลเลาะห์ سبحانه และ تعالى นะนี่คือภารกิจประการที่5ภารกิจประการถัดไปสิทธิถัดไปที่เป็นสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะต้องมอบให้กับท่านนะครับก็คือตาวกีรุฮูฮัยยันวะมัยยิตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการเคารพยกย่องให้เกียรติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งในยามท่านมีชีวิตและยามที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนี่คือสิทธิที่เราจะต้องมอบให้กับท่านนะครับ
จะต้องมีการยกย่องให้เกียรติและก็ให้การเคารพในขอบเขตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุมัติเราก็จะไม่เลยเทิดในการเคารพท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็จะไม่เลยเทิดในการยกย่องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนเลยขอบเขตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติแต่ถึงกระนั้นก็ตามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ทำแบบอย่างได้ให้คำสอนในการที่เราจะสามารถที่จะมอบสิทธิข้อนี้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยการเคารพยกย่องและก็ให้เกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นว่ามีผู้คนอีกมากมายนะครับที่เขาได้ละเลยสิทธิข้อนี้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงตรัสว่าอินนาอัรซัลนากะชาฮิดันวะมุบัชชิรันวะนะซีรอแน่นอนเราได้ส่งเจ้ามาเป็นพยานเป็นชาฮิดเป็นพยานวะมุบัชชิรันและก็เป็นผู้แจ้งข่าวดีวะนะซีรอและก็เป็นผู้แจ้งข่าวร้ายลิตุมินูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิเพื่อพวกเจ้าจะได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะตุอัซซิรูฮุวะตุวักติรูฮุวะตุซับบิฮูฮุบุกเราะตันวะอาซีละนะครับและก็ได้ให้เกียรติได้ยกย่องได้ให้ความยิ่งใหญ่แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้สรรเสริญต่อฐานทั้งในยามเช้าและยามเย็นดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องได้รับสิทธิข้อนี้จากพวกเรานะครับซึ่งเราจะเห็นจากประวัติศาสตร์ว่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมพวกเขาได้ให้ความยิ่งใหญ่ให้สิทธิข้อนี้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยความสมบูรณ์นะครับพวกเขาให้ความยิ่งใหญ่ต่อความเป็นผู้นำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เกียรติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจนกระทั่งว่าลาวว่าเมื่อบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมได้ไปนั่งรวมอยู่ในมัจลิสของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและก็นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้คำสอนพูดกับพวกเขาก็บอกว่า كان إذا تكلم أطرقوا له حتى كأنما على رؤوسهم الطير พวกเขาหนังต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสภาพที่ให้เกียรติกับท่านจนกระทั่งว่าหนังในสภาพที่ข้อตกจนกระทั่งว่าเหมือนกับมีนกมาเกาะอยู่บนศีรษะของพวกเขาด้วยความนิ่งที่พวกเขารับอุวาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการให้เกียรติเป็นการให้ความยิ่งใหญ่ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนังสภาพอย่างไรจนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเขาหนังอยู่ต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประหนึ่งเหมือนกับมีนกมาเกาะอยู่บนศีรษะของพวกเขาในความนิ่งในความสงบที่พวกเขาอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออัลกุรอานอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ประทานลงมาว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตัรฟะอูอัศวาตะกุมฟาวกะศาวตินนบีวะลาตัจฮารูละฮูบิลกอลิกะจฮริบะดิกุมลิบะดินอันตัฮบะตะอะมาลุกุมวะอันตุมลาตัชอูรูนอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้สอนมารยาทให้กับบรรดาซอฮาบะห์และก็ให้กับพวกเราเกี่ยวกับการอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับการให้สิทธิข้อนี้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายลาตัรฟะอูอัศวาตะกุมฟาวกะศาวตินนบีพวกท่านอย่าได้ยกเสียงของพวกท่านเหนือเสียงของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออย่าพูดเสียงดังเหนือเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาตัจฮารูละฮูบิลกอลิและอย่าได้พูดเสียงดังกะจฮริบะดิกุมบิบะลิบะเหมือนกับที่พวกท่านพูดซึ่งกันและกันนะครับอย่าเอาวิธีการที่เราพูดกับพี่น้องกับเพื่อนกับมิตรสหายกับคนอื่นมาใช้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราพูดกับคนอื่นเวลาอยู่ด้วยกันอาจจะพูดด้วยเสียงดังพูดด้วยเสียงที่แสดงถึงความเป็นกันเองจนกระทั่งเสียงนั้นเนี่ยถ้าว่าเราไปพูดกับคนอื่นนี่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรและนับประสาได้ถ้าว่าเราจะไปยกเสียงที่ไม่สมควรนั้นต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จึงห้ามว่าอย่าได้พูดเสียงดังต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่พวกท่านพูดซึ่งกันและกันลิตะอันตัฮบะตะอามาลุกุมวะอันตุมลาตัชอูรูนเพื่อว่าเพราะอาจจะทำให้การงานของฐานนั้นเสียหายโดยที่พวกฐานนั้นไม่รู้ตัว
ดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมเมื่ออายะห์นี้ทุกประทานลงมาเนี่ยพวกเขาจะมาระมัดระวังมาท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุเป็นคนที่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเรียกว่าเป็นซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดในบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถึงกระนั้นก็ตามอบูบักรอัสซิดดีกนะไม่กล้าที่จะยกเสียงดังเนื้อเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเพราะท่านรู้ว่าสิทธินี้คือสิทธิที่จะต้องมอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือในขณะที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่นะครับพวกเขาจะไม่ยกเสียงดังเนื้อเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วนะเราก็สามารถที่จะให้เกียรตินะครับให้การยกย่องเคารพต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะครับก็คือด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะหลังจากที่นบีเสียชีวิตเราสามารถที่จะให้เกียรติท่านด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ให้ความยิ่งใหญ่ในสุนนะห์นั้นถึงแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นสิ่งต่ำต้อยในสายตามนุษย์ก็ตามเพราะเป็นสุนนะห์เป็นแบบอย่างของผู้ที่ประเสริฐที่สุดบนหน้าแผ่นดินคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือแบบอย่างของบุคคลที่ประเสริฐที่สุดบนหน้าแผ่นดินและก็เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากที่สุดดังนั้นการปฏิบัติสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นการปฏิบัติสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อาจจะถูกมองในสายตาของมนุษย์ว่าเป็นเรื่องของความเล็กน้อยเท่านั้นนะดังนั้นจะต้องปฏิบัติสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือการให้เกียรติและจะต้องยอมรับในคำตัดสินของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและก็จะต้องมีมารยาทต่อคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งเราเห็นว่าในชีวประวัติของท่านอิหม่ามมาลิกรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุนะอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์เจ้าของหนังสือมุวัตตะเนี่ยเวลาท่านจะอ่านหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านจะต้องอ่านในสภาพที่ฐานนี้สะอาดก็คือมีน้ำละหมาดนะครับท่านจะไม่อ่านหะดีษจนกว่าท่านจะอยู่ในสภาพที่สะอาดก็คือมีน้ำละหมาดนั่นคืออิหม่ามมาลิกอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์เจ้าของหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีนะครับทุกครั้งที่ท่านจะบันทึกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ท่านจะต้องให้เกียรติกับบุคคลที่ท่านกำลังจะบันทึกคำพูดของเขาก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนักประวัติศาสตร์จึงบันทึกคำพูดของท่านอิหม่ามบุคอรีว่าฉันจะไม่บันทึกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกว่าจะละหมาด2รอกอะอะห์และก็บันทึกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ถึงท่านอิหม่ามบุคอรีจะต้องอยู่ในสภาพของคนที่มีความสะอาดและท่านละหมาด2รอกอะอะห์แล้วท่านถึงจะบันทึกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงไปในหนังสือของท่านสิ่งนี้ถ้าจะบ่งบอกถึงอะไรก็คือเป็นการบ่งบอกถึงการให้เกียรตินะครับและให้ความยิ่งใหญ่ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการรักษามารยาทต่อคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาเราพูดถึงหะดีษเวลาเราอ่านถึงหะดีษเรากำลังอ่านถึงหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเราจะต้องมีมารยาทต่อคำพูดของท่านนบีจะต้องรักษามารยาทในการถ่ายทอดหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็อีกประการหนึ่งในการให้เกียรติท่านหลังจากการเสียชีวิตของท่านก็คือการที่เราจะต้องไม่ไปขัดแย้งกับหะดีษของท่านถ้าว่ามันถูกต้องเราจะไม่เอาคำพูดของคนอื่นหรือการกระทำของคนอื่นหรือความคิดของคนอื่นหรือมัซฮับของใครก็ตามมาขัดแย้งกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ถูกต้องการยอมรับในคำพูดของท่านในคำตัดสินของท่านในหะดีษของท่านนั้นจะต้องเป็นที่ตั้งหลักเนื้อความคิดของเราเนื้อความคิดของใครก็ตามเนื้อมัซฮับของใครก็ตามนั่นก็คือคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเหตุนี้ท่านอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้กล่าวว่าอัจมะอัลมุสลิมูนบรรดามุสลิมทั้งหลายนี่มีมติเห็นพ้องด้วยกันอะลาอันนะมันว่าผู้ใดก็ตามอิสตบานัตละหูสุนนะตุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปรากฏชัดเจนสำหรับเขาแล้วลัมยะฮิลละหูอันยะดะอะฮาลิกอลิอะฮัดก็ไม่เป็นที่อนุญาตให้กับเขาที่จะละทิ้งสุนนะนั้นแล้วก็ไปยึดคำพูดของผู้อื่นนี่คือท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เมื่อปรากฏว่าสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วถูกต้องแล้วนะครับบรรดามุสลิมูนทั้งหลายมีมติเห็นพ้องกันว่า
ไม่อนุญาตให้ละทิ้งซุนนะห์นั้นแล้วก็ไปยึดเอาคำพูดทัศนะของผู้อื่นเพื่อที่จะเป็นการให้เกียรติต่อคำพูดต่อซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสิทธิที่ท่านจะต้องได้รับจากพวกเรานะครับการให้เกียรติในซุนนะห์นะครับการไม่เยาะเย้ยไม่ทักท้างซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติสิ่งที่เป็นซุนนะห์นั้นได้ด้วยกับตัวของเราเองนะแต่เมื่อเราเห็นว่ามีใครปฏิบัติสิ่งที่เป็นซุนนะห์นั้นของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรากลับไปเยาะเย้ยทักท้างเขานะเรากลับไปดูถูกในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆเราไม่ได้ดูถูกตัวเขาหรอกครับจริงๆเราไม่ได้เยาะเย้ยทักท้างเขาหรอกครับแต่เรากำลังเยาะเย้ยทักท้างดูถูกสิ่งที่เขากำลังปฏิบัติก็คือซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนี่คือมารยาทที่เราจะต้องรักษาต่อสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการให้เกียรติท่านการยกย่องท่านนะการเคารพในเกียรติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการถัดไปนะครับประการที่7ที่เป็นสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะต้องมอบให้กับท่านอัสศอลาตุอะลัยฮิกุลลมาซุกิรเราจะต้องศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งที่เราได้ยินชื่อของท่านทุกครั้งที่เราได้ยินชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะหรือได้ยินการกล่าวถึงตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยสั่งให้เรานั้นได้มีการศอลาวาตนะมีการประสาทพรให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺสั่งผู้ศรัทธานะดังนั้นเมื่อเราเป็นผู้หนึ่งที่เราบอกว่าเราศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องน้อมรับคำสั่งนี้จากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สั่งอย่างไรอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนอะลันนบีيا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما อัลลอฮ์กล่าวว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นและมลาอิกะฮ์ของพระองค์ยุศ็อลลูนอะลันนบีได้ศอลาวาตได้ประสาทพรแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนักวิชาการอธิบายว่าคำว่าศอลาวาตตรงนี้ที่มีจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมأي يثني عليه بين الملائكة وفي الملأ الأعلى على الملأ في الملأ الأعلى لمحبته له ความหมายของคำว่าศอลาวาตตรงนี้ต่อจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั้นได้ทรงชมเชยได้ทรงยกย่องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อเล่าบรรดามลาอิกะฮ์เนื่องจากความรักของพระองค์ที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จึงยกย่องอัลลอฮ์ชมเชยนะความมีจริยวัตรอันสวยงามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายได้ฟังได้ยินและบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายก็ได้นะศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในระหว่างพวกเขาดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จึงสั่งพวกเราว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายดังนั้นพวกท่านจงศอลาวาตให้กับท่านนบีและจงสลามให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะดังนั้นทุกครั้งที่เราได้ยินชื่อของท่านนบีมุฮัมมัดเราจะต้องกล่าวตอนท้ายอย่างน้อยที่สุดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือด้วยสำนวนในที่พี่น้องท่องจำศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮุอะลัยหรือสำนวนใดก็ตามที่พี่น้องสามารถที่จะท่องจำแต่สำนวนที่ง่ายที่สุดที่เรามักจะได้ยินก็คือศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวสำหรับผู้ที่ไม่มอบสิทธิข้อนี้ให้กับท่านอะไรได้มาครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ารอกิมะอันฟุรจุลินซุกิรตุอินดะฮูฟะลัมยุศ็อลลิอะลัยฮินบีบอกว่าช่างอัปยศเสียหญิงกระไรสำหรับผู้ที่ฉันทุกเอ่ยขึ้นต่อหน้าเขา
แล้วเขาไม่ศอลาวาตให้กับฉันนะคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกเอ่ยขึ้นต่อหน้าเขาแล้วเขาไม่ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเรียกว่าเป็นความอัปยศนะเป็นความอัปยศสิ้นดีสำหรับคนที่ไม่ยอมมอบสิทธิข้อนี้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกหะดีษบทหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนะอูลันนาซิบียอมัลกิยามะฮ์ทุกคนพวกเราเนี่ยครับต้องการที่จะใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกิยามะฮ์ในวันกิยามะฮ์เพราะเราไม่มีโอกาสที่จะใกล้ชิดกับท่านนบีในโลกดุนยานี้กับตัวของท่านนะแล้วเราก็ได้ใกล้ชิดด้วยการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ในวันกิยามะฮ์เนี่ยเราทุกคนมีความปรารถนาที่จะใกล้ชิดและก็เป็นคนพิเศษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำวิธีการนะที่จะทำให้เรานี่เป็นคนพิเศษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะอูลันนาซิบียอมัลกิยามะฮ์คนที่คู่ควรคนที่เหมาะสมและก็เป็นคนพิเศษของฉันในวันกิยามะฮ์นี้อักซารุฮุมอะลัยยะศอลาตันก็คือคนที่ศอลาวาตให้กับฉันมากที่สุดนี่คือคนพิเศษที่สุดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เป็นคนที่จะได้รับความใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดดังนั้นพี่น้องต้องการความใกล้ชิดมากแค่ไหนต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์พี่น้องจะต้องยิงให้มีการศอลาวาตของเราต่อท่านนบีนั้นมากขึ้นเท่านั้นศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกหะดีษหนึ่งนบีบอกถึงคนที่ตรณีอัลบะคีลมันซุกิรตุอินดะฮูวะลัมยุศ็อลลิอะลัยฮิคนที่ตรณีคนที่ทีเหนี่ยวก็คือคนที่ฉันทุกกล่าวขึ้นต่อเขาแล้วเขาไม่กล่าวศอลาวาตให้กับฉันนะครับนี่เรียกว่าเป็นคนที่ขี้เหนียวสำหรับคนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกกล่าวขึ้นแต่เขาไม่ได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินชื่อของนบีทำเฉยนบีมุฮัมมัดเฉยมุฮัมมัดเฉยรอซูลุลลอฮ์เฉยแต่สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะแล้วก็จะทำให้เราใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์มากขึ้นแล้วก็เราก็จะรอดพ้นจากสภาพของการเป็นคนที่บะคีลคนที่ตระหนี่คนที่ขี้เหนี่ยวดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าใครก็ตามที่ได้ยินชื่อท่านนบีเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ศอลาวาตให้กับท่านเนี่ยครับนับว่าเป็นคนที่ขี้เหนี่ยวนะซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในฐานะที่พระองค์เป็นพระเจ้าของพวกเราพระองค์ยังศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งเป็นมักลูกที่ไม่เคยฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพวกเขาก็ยังศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราจะไม่กล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีได้อย่างไรนะหญิงถ้าว่าเราอ้างว่าเรารักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราก็จะต้องหญิงศอลาวาตให้กับท่านนบีมากพี่น้องเอาเวลาในการใช้คำพูดที่ไร้สาระนะครับเอาเวลาในสิ่งที่ไร้สาระที่เราทำไปพูดเรื่องของคนอื่นไปนินทาคนอื่นนะครับไปใส่ร้ายคนอื่นไปพูดเรื่องตลกโปกฮานะครับสิ่งที่ไม่มีความดีบนตาช่างของเราเอาเวลาแล้วนั้นนะครับไปศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเป็นการให้สิทธิต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการสุดท้ายที่เป็นสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะต้องมอบให้กับท่านมุวาลาตุเอาลิยาอิฮิวะบุฆดุอาดาอิฮิคือการที่เราจะต้องมีความรักนะมีความเป็นมิตรต่อบรรดาผู้ที่รักและเป็นมิตรต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจะต้องรังเกียจหรือว่าโกรธเคืองต่อผู้ที่เป็นศัตรูกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรารักคนที่รักท่านนบีเราเกลียดคนที่เกลียดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าทำตรงกันข้ามนะครับอย่าไปรักคนที่เกลียดท่านนบีแล้วไปเกลียดคนที่รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เป็นการทำลายสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะแต่สิทธิที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องมีความรักแล้วก็มีความเป็นมิตรกับบุคคลที่รักและก็เป็นมิตรต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็รังเกียจโกรธเคืองนะต่อผู้ที่ตั้งตัวเป็นศัตรูของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องนี้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่า لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ท่านจะไม่พบว่ามีกลุ่มชนที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศรัทธาต่อวันสิ้นโลกวันสุดท้ายนะจะไม่พบว่าบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่อีมานต่ออัลลอฮ์และอีมานต่อวันอาคิเราะห์ว่าพวกเขานั้นจะรักใคร่ผู้ที่ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิหม่ามอัสซะอ์ดีได้อธิบายว่าการที่คนหนึ่งนะที่อีมานต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยเขาจะไม่รักคนที่ตั้งตัวต่อต้านต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงว่าซ่องพฤติกรรมนี้เนี่ยจะไม่รวมอยู่ในคนเดียวกันนะครับฟะลายะกูนุลอับดุมุอ์มินันบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรฮะกีกะตันนะดังนั้นบ่าวที่เป็นมุมินต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และวันกิยามะฮ์อย่างแท้จริงนั้นอิลลากานะอามิลันอะลามุกตะดัลอีมานวะลาวาซิมิฮินะเขาจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับการอีมานของเขามินมะฮับบะติมันกอมะบิลอีมานวะมุวาลาติฮินะโดยการรักผู้ที่รักต่ออัลลอฮ์และรักต่อรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็รังเกียจนะครับผู้ที่ตั้งตนเป็นศัตรูต่อต้านอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และต่อต้านแนวทางของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นพ่อของพวกเขานะเป็นลูกของพวกเขาเป็นพี่น้องของพวกเขาเป็นญาติสนิทมิตรสหายของพวกเขาถ้าว่าบุคคลเหล่านั้นตั้งตัวเป็นศัตรูต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ตั้งตัวเป็นศัตรูของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะไม่สามารถที่จะแสดงความรักต่อบุคคลเหล่านั้นได้นะพอเราอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะต้องไม่แสดงความรักต่อผู้ที่เป็นศัตรูกับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุลาอิกะกะตะบะฟีกุลูบิฮิมุลอีมานวะอัยยะดะฮุมบิรูฮิมมินอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบุคคลเหล่านั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บันทึกนะครับลงในหัวใจของพวกเขาสิ่งอีมานนะและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งสนับสนุนได้จุนเจือได้คำจุนพวกเขาด้วยการสนับสนุนจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับดังนั้นนี่คือสิทธิประการที่8เป็นประการสุดท้ายที่เราจะต้องให้กับท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการมีความรักต่อฐานและรังเกียจรักต่อผู้ที่รักฐานและรังเกียจต่อผู้ที่รังเกียจหรือเป็นศัตรูต่อฐานและเราถ้าหากว่าเราจะถามว่าใครล่ะที่เป็นผู้ที่รักต่อท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดและใครล่ะที่เป็นศัตรูต่อผู้ที่เป็นศัตรูต่อท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดหนึ่งในรูปแบบนะของการแสดงความรักต่อผู้ที่รักท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือมุวาลาตุอัศฮาบิฮิวะมะฮับบะตุฮุมวะบัรรุฮุมวะมะอริฟะตุฮักกิฮิมการแสดงความรักการเป็นมิตรต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจะต้องมีความรักต่อพวกเขานะรักซอฮาบะห์ก็คือรักท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับการทำดีต่อพวกเขาให้เกียรติพวกเขาและก็รู้จักสิทธิของพวกเขารอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุเพราะพวกเขาเป็นผู้ที่อยู่กับท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ช่วยท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในภารกิจสำคัญต่างๆของท่านนะครับดังนั้นการรู้จักสิทธิของบรรดาซอฮาบะห์การชมเชยพวกเขาการปฏิบัติตามพวกเขาการขออิสติฆฟารจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้กับพวกเขาการยุติสิ่งที่มีปัญหาในระหว่างพวกเขานี่คือการให้ความรักต่อผู้ที่รักท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็จะต้องทำในสิ่งที่ควบคู่กับมันก็คือการ
เป็นศัตรูต่อผู้ที่เป็นศัตรูต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราจะต้องรังเกียจต่อผู้ที่ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือทำลายเกียรติยศของพวกเขากล่าวร้ายถึงพวกเขาพูดถึงพวกเขาในทางที่ไม่ดีอันนี้เป็นวิธีการของผู้ที่ไม่รักต่อบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมดังนั้นเราก็จะต้องมีความรังเกียจและก็เป็นศัตรูกับบุคคลเหล่านั้นนะครับเช่นเดียวกันเราจะต้องมีความรักต่อบรรดาอะห์ลุลบัยต์บรรดาอาลีบัยติฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมุวาลาตุฮุมวงวานเครือญาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาลีบัยต์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะต้องมีความรักต่อพวกเขานะครับแล้วก็จะต้องปกป้องพวกเขาแล้วก็จะต้องละทิ้งการแสดงออกถึงความเลยเถิดต่อพวกเขาเหมือนที่กลุ่มชนบางกลุ่มชนได้ทำอย่างเช่นกลุ่มชีอะห์รอฟิฎอห์มีความเลยเถิดในการแสดงออกถึงความรักต่อวงวานบางฐานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต่อท่านฮุเซนต่อท่านอาลีต่อท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมบรรดาชีอะห์ได้ให้ความรักตัวบุคคลเหล่านี้ในสภาพที่เลยเถิดเกินขอบเขตที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดนะครับดังนั้นเราอะลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะต้องให้ความรักตัวบุคคลเหล่านี้บรรดาซอฮาบะห์บรรดาอะห์ลิลบัยต์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้เกียรติพวกเขาปกป้องพวกเขานะแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของพวกเขาแล้วก็ละทิ้งการเลยเถิดการเกินเลยในการแสดงออกถึงความรักต่อพวกเขารอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุอีกประการหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในการแสดงความรักต่อผู้ที่รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือวะมินซาลิกะมะฮับบะตุอุลามะอิอะห์ลิสซุนนะห์นะครับการมีความรักต่อบรรดาอุลามะชาวอะห์ลิสซุนนะติวัลญะมาอะห์วะมุวาลาตุฮุมนะครับการเป็นมิตรต่อพวกเขาวะตัรกุอินติกอซิฮิมเราจะต้องไม่ดิสเครดิตไม่ทำลายเกียรติยศของบรรดาอุลามะชาวอะห์ลิสซุนนะวัลญะมาอะห์วัลเข้าดิฟีอะอรอดิฮิมและจะต้องไม่เจาะลึกนะจะต้องไม่ทำลายเกียรติของพวกเขานะเพราะเนื้อของอุลามะคือยาพิษเราจะต้องไม่ย่ำเกียรติของบรรดานักวิชาการอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในทุกยุคทุกสมัยที่พวกเขาใช้ความพยายามในการที่จะปกป้องอัลอิสลามนะใช้ความพยายามในการที่จะถ่ายทอดอัลอิสลามนะแต่เราย่ำเกียรตินะครับเราใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับบรรดาอุลามะสิ่งนี้เป็นการนะครับทำลายสิทธิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเราจะต้องไม่ลืมว่านะความรู้ต่างๆที่ถูกถ่ายทอดมาอย่างเรานั้นผ่านมาทางอุลามะในทุกยุคทุกสมัยนะผ่านมาจากการกันกรองการช่วยกันพิทักษ์รักษาของบรรดาอุลามะทั้งหลายนะที่เป็นอุลามะที่อยู่ในแนวทางของอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ในการถ่ายทอดคำสอนแล้วนั้นจนกระทั่งถึงพวกเราดังนั้นเราจะต้องแสดงออกถึงความรักนะความเมตตาและก็การแสดงออกถึงความให้เกียรติต่อบุคคลแล้วนั้นและเราจะต้องนะแสดงความเป็นศัตรูต่อผู้ที่เป็นศัตรูต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะไม่ว่าจะเป็นต่อบรรดาอัลกุฟฟาร์นะครับที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือต่อบรรดามุนาฟิกีนหรือต่อบรรดาอะห์ลุลบิดะฮ์วัดฎอลาลนะกลุ่มคนที่เป็นชาวอะห์ลุลบิดะฮ์ชาวบิดอะห์ทั้งหลายนะกลุ่มชนที่ลงผิดทั้งหลายนี่เราก็จะต้องแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมของเขารังเกียจต่อบิดอะห์ที่เขานำมานะรังเกียจต่อสิ่งที่เป็นสิ่งอุตริที่เขากระทำนะครับเพราะอุตริตรงกันข้ามกับสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเรารักสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องรังเกียจต่อสิ่งที่เป็นบิดอะห์ทั้งหลายนะนี่คือหนึ่งในรูปแบบของการให้สิทธิต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือมัจลิสเพื่อที่เราจะได้รู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากยิ่งขึ้นนะครับเราคุยกันวันนี้ในเรื่องของสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ในวันถัดไปอินชาอัลลอฮ์เราจะมาพูดถึงชีวประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบางแง่มุมเพื่อที่เราจะได้ใช้เวลาในเดือนรอมฎอนนี้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราจากลากันในช่วงเย็นของวันนี้แค่เพียงเท่านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินคุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์